ดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอร่อยง่ายๆอยู่ที่บ้านกันอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกมาชวนทำแชมพูปิดผมขาวแบบง่ายๆนะคะธรรมชาติ 100% ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องเตรียมน้ำมันก่อนนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราใช้น้ำมันแก่นปาล์มนะคะจำนวนนะคะ500 กรัมนะคะเอาไปตั้งไฟนะคะเหมือนกันอย่างนี้ก็คือใส่ในหม้อเคลือบนะคะเป็นเวลาประมาณให้ได้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ70 องศานะคะแล้วถึงจะทำขั้นตอนถัดไปค่ะเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราเตรียมนะคะในส่วนของด่างกันนะคะแล้วก็น้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าในที่นี้หมายถึงใช้น้ำ RO นะคะระหว่างที่รอนะคะให้อุณหภูมิที่ของน้ำมันได้ที่60-70 องศานะคะเราจะมาละลายน้ำด่างกันนะคะโดยที่นะคะกฎข้อห้ามคือกฎข้อห้ามของคนทำสบู่เลยนะคะก็คือห้ามเอาน้ำใส่ลงไปในด่างนะคะให้ด่างใส่ลงไปในน้ำเท่านั้นแล้วก็ควรใส่ถุงมือแล้วก็หน้ากากนะคะทีนี้เราก็ใส่ลงไปนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นหัวแชมพูนะคะสามารถที่จะเอาไปทำแชมพูได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปละลายกันในคลิปหน้านะก็ควรใส่ถุงมืออย่างนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะของเราเองนะคะทีนี้นะคะเราต้องคนให้หมดคนให้หมดนะคะคนจนด่างละลายหมดดังนี้นะคะเราต้องดูอุณหภูมิน้ำมันนะคะให้ได้50-70 องศานะคะถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยให้วัดอย่างนี้นะอ่างร้อนๆนะคะแล้วทีนี้ต้องเตรียมนะคะที่ตีในลักษณะอย่างนี้นะคะใส่ทีละนิดนะเห็นไหมคะมันจะขึ้นสปองแล้วขึ้นมาเป็นในลักษณะอย่างนี้นะเห็นไหมเราต้องทีละนิดแล้วเราก็เทสนะคะโดยการใส่แว่นตาด้วยนะคะในการทำเราก็จะตีจนได้ลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาทิ้งไว้นะต้องเทสอย่างนี้ค่ะหนักๆเหมือนน้ำข้นหวานเลยนะนี่นะคะเทสหนักๆอย่างนี้นะคะเหมือนน้ำข้นหวานเลยนะคะเห็นยังเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเริ่มหนักขึ้นนะคะนี่คือเทสนะคะให้เต็มที่เนี่ยต้องขนาดนี้นะพูดง่ายเหมือนมัสตาร์ดนะคะหรือน้ำข้นหวานที่มันข้นๆลักษณะอย่างนี้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะตุนไว้นะคะอีกประมาณนะคะโดยประมาณนะเนี่ยพอนั้นเราต้องคอยเอาลงนี้นะคะแล้วก็ตุ๋นไปอีก20 นาทีนะคะมันจะเทสเร็วมากและจะสัดทิ้งไว้นะคะ20 นาทีค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเราเฝ้านะเราเฝ้าด้วยนะคะอย่าให้มันล้นขึ้นมานะคะค่ะพอใส่ได้ขนาดนี้นะคะเราก็ใส่เกสรีนไปนะคะหลังจาก20 นาทีนะคะประมาณ20 กรัมนะคะใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันค่ะและตุ๋นต่อเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วใช่ไหมความใสนะคะคือใสมากๆนะคะต้องเจลแบบนี้ทั้งก็จะได้นะคะหลังจากที่เราได้หัวสบู่กันเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะทำนะคะโดยการใช้มันฝรั่งนะคะเอาแค่เปลือกมันนะคะนี่นะคะมันฝรั่งเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเอาแค่เปลือกมันไปต้มนะคะตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผมสีเข้มขึ้นนะคะใส่ลงไปเลยค่ะยาผมดำต้องใช้สูตรนี้นะคะสำหรับแชมพูของดอกอัญชันลงไปค่ะเอาคั่วออกนะใส่ให้เต็มๆเลยนะคะรับรองสูตรนี้นะคะปิดผมขาวได้ดีนะคะแล้วเหมาะนะคะสำหรับคนที่ผมแพ้นะคะน้ำนี่ก็อยู่ประมาณนะคะ3 ลิตรเราต้มให้เหลือ 1.5 ลิตรนะคะครึ่งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะจะตั้งไฟกันนะคะนั้นนะคะเอาหัวสบู่ที่บ่มไว้นะคะลักษณะมันจะเป็นเหลวๆอย่างนี้หมดเลยนะเพื่อนๆจะเห็นอย่างนี้เลยนะคะซึ่งมันเป็นหัวสบู่100%นะคะมันจะช่วยนะคะในให้เส้นผมนะคะเหลวๆอย่างนี้เลยนะคะแบบเหลวเลยนะคะ คือดีมากๆนะหัวสบู่อย่างเงี้ยนะคะคือธรรมชาติเป็นหัวสบู่น้ำมัน100%นะคะที่สำคัญทำไม่ยากนะคะทำง่ายนิดเดียวปูนะคะจะสังเกตได้พอเราตุ่มเก็บไว้นะคะประมาณ 2-3 เดือนหัวสบู่จะเปลี่ยนสีเป็นสีนี้นะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะเราจะทำการนะคะเขาเรียกว่าเทนะคะน้ำร้อนที่ได้นะคะสูตรนี้เราไม่ใส่สารกันเสียเลยนะคะเพราะว่าเราทำแค่ 1.5 ลิตรเท่านั้นใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะเอาละค่ะแค่นี้ก็ปิดผมขาวได้แล้วนะคะดูนะคะน้ำมันนี่นะคะกับนะคะในส่วนของน้ำที่ละลายนะต้องเป็นน้ำเดือดนะคะเพราะจะได้ละลายหัวสบู่ง่ายนะคะคนนะคะจนหัวสบู่ละลายหมดนะคะใช่ไหมคุณนะง่ายเองไม่เป็นสิ่งที่ง่ายเองง่ายมากนะคะคือง่ายมากแต่เป็นง่ายกว่าหัวสบู่นะคะเรื่องนี้เราทำได้นะเดินไปแต่จริงๆเราจะมีตัวนั้นตัวที่ทำแบบนี้แต่เราใช้ในส่วนของตัวไฟนะแล้วผมไม่มีแล้วสิคุณไม่งั้นจะทำภาพเลยครับถ้าเกิดจากการในส่วนของเปลือกมะพร้าวของผมนะเดี๋ยวตรงนี้จะใช้เวลาประมาณค่ะหลังจากนั้นนะคะเราเทใส่ขวดเลยค่ะพร้อมใช้กันแล้วนะคะสำหรับแชมพูนะคะสูตรนะคะสำหรับคนที่มีผมงอกนะคะแชมพูปิดผมขาวนะคะใช้บ่อยครั้งนะคะจะทำให้ผมนะคะค่อยๆนะคะดำและที่สำคัญรักผมแข็งแรงด้วยนะคะกันเลยเป็นไงบ้างคะทำไม่ยากเลยนะคะลองไปทำกันดูค่ะค่อยๆนะคะมันจะค่อยๆนะคะเปลี่ยนผมสีขาวให้กลายเป็นผมสีดำนะคะใช้ทุกครั้งติดต่อกันค่ะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ